ปีศาจตนสุดท้ายของหนังสือโซโลมอนคือแอนโดรมาลิอัสเป็นปีศาจตนที่ 72 ในแดนนรกครองตำแหน่งเกรทเอิร์ลคุมแดนใต้ มี 36 พยุหเสนาภายใต้บังคับแอนโดรมาลิอัสจะปรากฏกายในร่างของคนถืองูพิษขนาดยักษ์สามารถใช้ในการจับขโมยได้ความสามารถของมันคือการนำเหล่าขโมยและของที่ถูกขโมยกลับมาให้ผู้เรียกทั้งยังชอบลงโทษเหล่าโจรและคนชั่วคนพบที่ซ่อนสมบัติความชั่วร้ายทั้งหลายแหล่และการติดต่อซื้อขายหรือการทำสัญญาที่ไม่สุจริตแอนโดรมาลิอัสเป็นวอชเชอร์ผู้เฝ้าสังเกตการณ์ของซาตานชอบส่งให้เป็นสปาย